นี้นะครับเดี๋ยวพี่ทวีปนะครับจะมาสอนวิธีการหาจุดเสียของสายสมอลท็อกนะครับหูฟังหรือว่าสายสมอลท็อกที่เราใช้ถ้าหากว่ามีอาการเสียนะครับอย่างเช่นดังข้างเดียวหรือว่าได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะครับมันมีวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับน้องๆหนูๆอย่าเพิ่งไปซื้อสายใหม่นะครับลองตรวจเช็คด้วยตัวเองดูก่อนนะครับเพราะถ้าหากว่าเราไปซื้อหูฟังที่มีราคามาแล้วเกิดว่าเราใช้สักพักหนึ่งแล้วมันเสียเนี่ยมันก็น่าเสียดายตังค์ไม่น้อยเลยเดี๋ยวพี่ทวีจะมาสอนใช้มัลติมิเตอร์นะครับในการหาจุดเสียของสายสมอลท็อกนะครับแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คที่สายสมอลท็อกแบบง่ายๆให้เข้าใจแบบรวบลัดนะครับลำดับแรกเลยเดี๋ยวพี่ทวีนะครับจะสอนวิธีการเช็คนะครับว่าสายไฟเนี่ยมันขาดหรือว่าไม่ขาดต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสายไฟเนี่ยถ้าหากว่ามันขาดด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นรอยบากรอยเหวี่ยงอะไรก็ตามแต่อันนี้เราสังเกตได้แต่ถ้าหากว่าสายไฟเนี่ยมันอยู่ด้านในแล้วมันขาดจากด้านในจะทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าสายเส้นนี้มันขาดในหรือว่าไม่ขาดในอันนี้พี่ทวีก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสมมติว่าสายเส้นนี้มันขาดในอยู่เรามองไม่เห็นหรอกพี่ทวีก็จะสมมติว่าสายเส้นนี้มันขาดด้วยการเอาท่อหดมาสมมติว่ามันคือเส้นเดียวกันมันต่อกันอยู่อันนี้เป็นเพียงการสมมตินะครับดูเส้นนี้สายไฟข้างในเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่อกันมันขาดกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คกันง่ายๆวิธีการตรวจเช็คนะครับก็ให้ใช้มัลติมิเตอร์นะครับเปิดย่านไปที่ไดโอดรูปนี้ครับรูปสามเหลี่ยมหัวตัดตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับมัลติมิเตอร์ถ้าหากว่าบางรุ่นนะครับของน้องๆหนูๆเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีเสียงแล้วก็ปุ่มสีแดงๆตรงนี้อันนั้นจะง่ายหน่อยนะครับแต่สำหรับมัลติมิเตอร์ที่ผมใช้วันนี้จะไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีปุ่มสีแดงจะต้องสังเกตค่าที่หน้าจอโดยวิธีการเช็คนะครับถ้าหากว่าสายไฟของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าสายสมอลท็อกของเราเนี่ยมันไม่ขาดเวลาเราทำการตรวจเช็คนะเอาสายสีดำกับสายสีแดงจี้ไปที่ปลายของทั้งสองด้านนะมันจะต้องขึ้นใกล้เลขศูนย์แบบนี้นะมันจะต้องขึ้นค่าใกล้เลขศูนย์แบบนี้แต่ถ้าหากว่าสายเนี่ยมันขาดด้านในแล้วถ้าเราไปตรวจเช็คจับสายดูสองด้านปรากฏว่ามันนิ่งไปเลยไม่ขึ้นค่าอะไรเลยก็แปลว่าสายเนี่ยมีการขาดด้านในซึ่งเรามองไม่เห็นนอกจากว่าเราจะใช้เครื่องมืออันนี้ก็เป็นหลักการนะครับในการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับเพื่อหาลายวงจรเบื้องต้นนะครับว่าไฟมันขาดจากลายวงจรกันอยู่หรือเปล่าซึ่งก็นำไปสู่อาการเสียต่างๆได้นะอันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะที่พี่ทวีทำให้ดูทีนี้เมื่อเรารู้หลักการแล้วในการตรวจเช็คเราก็จะมาดูที่สายสมอลท็อกของเราบ้างสายสมอลท็อกนะดูง่ายๆเลยนะมันจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะส่วนจากปลายสมอลท็อกหัวจุกสมอลท็อกไปถึงสวิตช์คอนโทรลเลอร์สวิตช์ควบคุมนะอย่างพี่ทวีเขาพูดเซิร์ฟเวอร์แล้วสวิตช์คอนโทรลเลอร์สวิตช์ควบคุมนะด้านนี้นะให้เราแกะออกมานะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนอีกซีกหนึ่งมันก็จะเป็นจากตัวสวิตช์นะไปยังหูฟังทั้งสองข้างเห็นกันไหมครับวิธีการตรวจเช็คนะแน่นอนเราเปิดไปที่ย่านไดโอดรูปนี้นะตัวนี้นะวิธีการเช็คเราจะรู้ได้ไงว่าสายเส้นไหนมันขาดในอยู่ขาดในแบบนี้นะครับซึ่งเรามองจากภายนอกไม่เห็นเพราะถ้าเรามองจากภายนอกเห็นอันนี้ก็สังเกตง่ายแล้วก็ซ่อมจุดนั้นแต่ถ้ามันขาดในล่ะช่างเนี่ยเขาจะเช็คกันยังไงง่ายๆเลยเขาก็จะมีเครื่องมือที่ชื่อว่ามัลติมิเตอร์ตัวนี้นะเวลาเราเช็คหาสายขาดให้เราเปิดมัลติมิเตอร์ขึ้นมาเราตั้งไปที่ย่านไดโอดตรงนี้ครับไดโอดย่านไดโอดตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถเช็คสายขาดได้ว่ามันสายเส้นนี้มันกำลังขาดข้างในอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเชื่อมต่อปกติ
อย่างที่พี่ทวิทย์ได้ทำให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้หลักการเดียวกันก็คือสาย small talk เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะสังเกตนะครับที่ป้องเนี่ยมันจะมีอยู่4ป้องแต่ละป้องเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับแต่ละจุดตรงนี้4อันสังเกตว่าด้านนี้มี4ด้านนี้ก็มี4ถูกต้องไหมครับมันจะเชื่อมหากันทุกอันถ้าหากว่าเราเช็คไปแล้วปรากฏว่าอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันไม่ขึ้นค่าเลยมันนิ่งไปเลยก็แปลว่าจุดนั้นเนี่ยมันเสียอยู่แต่ถ้าหากว่าอันไหนเราเช็คแล้วมัลติมิเตอร์มันขึ้นค่าใกล้ศูนย์แบบนี้นะก็คือสายมันไม่ได้ขาดไหนลายวงจรมันยังต่อเนื่องกันอยู่จะประมาณนี้นะมันจะขึ้นค่าใกล้ศูนย์เนี่ยครับมันก็จะเช็คแบบนี้ครับมันก็จะทำให้เรารู้ว่าสายเส้นไหนเนี่ยมันกำลังขาดข้างในอยู่แบบนี้ก็คือวิธีการเช็คง่ายๆนะจากปลาย small talk ถึงตัวสวิตช์ต่อมาจากตัวสวิตช์ถึงตัวหูฟังเช็คยังไงก็เหมือนเดิมครับสังเกตไหมที่หูฟังด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเมื่อเราแกะมามันจะมีปุ่ม2จุดอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันครับจะมีจุดที่เขาบัดกีไว้2อันแต่ละอันเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับแต่ละจุดของอันนี้เวลาเราเช็คเราก็เช็คความต่อเนื่องของลายวงจรจิ้มไปถ้าใช่เส้นของเขาที่หน้าจอมันจะขึ้นค่าใกล้ศูนย์เดี๋ยวลองจิ้มใหม่นะจิ้มแล้วนะถ้าไม่ใช่ก็จิ้มไปเรื่อยๆมันจะต้องมีอยู่เส้นหนึ่งนะจุดหนึ่งนะที่ขึ้นค่าแบบนี้นะครับสังเกตที่มัลติมิเตอร์นี่ก็คือลายวงจรต่อเนื่องกันอยู่แปลว่าสายไม่ขาดซึ่งถ้าเป็นมัลติมิเตอร์ที่มีเสียงหรือว่ามีปุ่มสีแดงๆขึ้นสีแดงตรงนี้นะจะง่ายกว่านี้นะอันนี้พี่ทวีปซื้อแบบไม่มีเสียงไม่มีไฟมาต้องสังเกตค่าที่มัลติมิเตอร์เอาสังเกตว่าเส้นสีส้มเนี่ยลายวงจรเขาจะอยู่เส้นนี้จุดนี้เราก็เช็คไปทั้ง4จุดอีกจุดหนึ่งสายสีแดงล่ะมันจะไปเชื่อมตรงไหนเราก็จิ้มไปมันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งใน4จุดเนี้ยที่เป็นลายวงจรของเขาอันนี้คือเส้นของเขาก็แปลว่าสาย small talk หูฟังด้านนี้มันยังไม่ขาดเพราะเราจี้แล้วปรากฏว่าค่าความต่อเนื่องของสายค่าลายวงจรเนี่ยมันยังต่อเนื่องกันอยู่เหมือนกันครับอีกด้านหนึ่งก็เช็คเหมือนกันวิธีเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเขาก็จะมาอยู่ที่คู่นี้ครับอีก2เส้นก็ลองเช็คดูครับว่ามันขาดในอยู่หรือเปล่าถ้าขาดในก็แปลว่าสายข้างนั้นจะได้ยินข้างเดียวแล้วเราก็ทำการบัดกีหรือว่าหาจุดเสียของสายนั้นให้เจอแล้วเราก็บัดกีเชื่อมต่อกันแค่นี้เราก็จะสามารถทำให้หูฟังที่ดังข้างเดียวกลับมาดังได้เหมือนเดิมครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่มีความฝันนะครับมีจินตนาการแล้วก็อยากซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตัวเองครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เบื้องต้นนะครับให้สามารถนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย